นี่เหมือนทุกคนดูดิผมเห็นพายุงวงช้างเว้ยเขาได้ตังค์แล้วน่ะมีคนมาด้วยเร็วดิโอ้เอาแซงดิเอาใครแรงเว้ยกูแรงกว่าเว้ยแซงปาดหน้าโอ้โหพายุหนักเห็นอะไรแวบๆสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในแมปนักล่าศูนย์ไม่ใช่นักล่าพายุนะครับทุกคนดูดิโอ้โหรถเขาเต็มเลยดูดิทุกคนมันมีรถอะไรกันบ้างวันนี้เดี๋ยวนะเสียงอะไรหรือว่าจะเป็นเสียงคันนี้วะโอ้โหโคตรเจ๋งทุกคนดูดิดูดิทุกคนคันนี้ก็เท่เหมือนว่าตอนนี้พายุจะมาใกล้เราแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมขอดูเรดาร์ก่อนนะตอนนี้เนี่ยเราอยู่ตรงนี้นะครับผมพายุฝนฟ้าคะนองรุนแรงเอาแล้วครับทุกคนตอนนี้พายุเข้าแล้วสวยแล้วทุกคนผมยังไม่ได้รีวิวเลยนะว่ารถมีอะไรบ้างแต่ว่าตอนนี้คือเราได้รับเรดาร์สัญญาณไปแล้วนะครับพายุมาแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราจะรีบสปาวรถเลยนะเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่ามีรถอะไรบ้างนะคันนี้หรือเปล่าที่เห็นเมื่อกี้มีคนพูดด้วยว่ะทุกคนเยอะแยะเลยรถธรรมดาก็มีเหรอครับเนี่ยไม่ดีเราต้องเอาแบบเท่ๆหน่อยดูเสียงเรดาร์แสดงว่ามันจะมีพายุมาแล้วดิทุกคนมีผู้ปกครองหนึ่งคืออะไรวะไม่เห็นมีเลยนี่ไงน่ารักจัดพายุมาครับทุกคนรู้สึกว่าคันนี้เนี่ยจะสามารถปล่อยอันนี้ได้นะไฮดรอลิกไหนลองดูดิได้จริงทุกคนเจ๋งว่าเจ๋งเลยเดี๋ยวผมขอคันเท่ๆหน่อยนะคันที่2ดิคันนี้แบบอย่างรอมีคนตามมาด้วยว่ะทุกคนเดี๋ยวลองดูคันที่3ดิคันที่3เป็นสีแดงสีดำครับทุกคนเหมือนว่าพายุจะเริ่มมาแล้วนะอันนี้เป็นแบบโล่งๆเลยฮะขอแบบเท่ๆได้ปะนี่ยาวเหยียดเลยว่าโคตรเท่ผู้กีดขวางอันนี้โคตรสุดโคตรเท่เลยครับน้องๆเดี๋ยวขอดูอันที่4ดินี่เฟี้ยวเกินอันนี้ก็เฟี้ยวนะครับสีแดงพายุทอร์นาโดอันนี้น่ารักดีว่ะทุกคนรถแบทแมนไหมเนี่ยมันน่ารักเกินมันจะโดนพายุถล่มมาดีคันนี้โคตรเท่เลยครับผมเอาคันนี้ดีกว่าทุกคนดูดิพายุมาผมขอเปิดเรดาร์ก่อนนะอะไรวะเนี่ยเราต้องไปฝั่งนี้ปะเหมือนฟ้าจะสว่างแล้วนะเช้าแล้วแต่ฝั่งนี้เหมือนทุกคนดูดิผมเห็นพายุงวงช้างเจอแน่ผมบอกเลยพายุงวงช้างไม่รอดหรอกผมเห็นพายุผมต้องรีบไปนี่ไงมีคนไปเยอะเลยดูดิทุกคนนั่นน่ะมันอยู่ตรงนั้นเขาได้ตังค์นั่นน่ะเขาได้ตังค์นั่นน่ะผมไม่ต้องได้ตังค์บ้างแล้วเนี่ยรอก่อนนะฮะพายุเตือนภัยพายุทอร์นาโดฝนตกโอ้ my god ทุกคนฝนตกครับเราต้องรีบไปไม่งั้นเราจะไม่ทันนะผมมีกล้องรอบคัน360องศานี่ไงนี่เหมือนว่าพายุจะอยู่ตรงนี้นะผมขอเปิดดูก่อนมาแล้วจะไหวไหมเนี่ยมันมาทางนี้ว่ะทุกคนผมปล่อยไฮดรอลิกเลยแล้วกันนะโอเคปล่อยไฮดรอลิกเลยเขาได้ตังค์แล้วน่ะมีคนมาด้วยเร็วดิเร็วมันมาเร็วไม่ทันปะวะทันเปิดกล้องก่อนโอ้ไม่ก็ตอนนี้ผมอยู่ในผมอยู่ข้างในพายุทอร์นาโดอย่าบอกนะมันไปแล้วคันนั้นหายเลยทุกคนคันนั้นปิวคันนั้นปิวเลยว่ะมันจะเป็นยังไงวะทุกคนถ้าเราแบบขับเข้าไปเลยวะผมลองหน่อยดิดูดิเขาได้ตังค์นะโคตรแรงไปดิลองเราเข้าไปใกล้ๆดิทุกคนมันจะเกิดอะไรขึ้นเปล่าวะ
เฮ้ยโอ้โอ้โอ้อุ้ยอุ้ยผมโดนอะไรกระแทกวะทุกคนดูดิบ้านพังหมดเลยพายุทอร์นาโดขับไปใกล้ๆขับไปใกล้ๆอุ้ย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 โอ้อุ้ยมันมาทางนี้ปะเฮ้ยมันมาทางนี้ปะเนี่ยอุ้ยเขาได้ตังค์นะน่ะอุ้ยไม่ต้องหาที่รัดๆอ่ะอุ้ยอุ้ยไฟฟ้าครับทุกคนจอดก่อนมันสะเทือนหนักมากครับอุ้ยพายุสะท้อนทอร์นาโดน่ะอุ้ยอะไรไม่ได้อุ้ยกระเด็นน่ะอุ้ยกระเด็นแบบนั้นเขาได้ตังค์ไหมน่ะชนแม่งเลยหรือว่าอันนี้มันแค่น้ำจิ้มวะอุ้ยอะไรปิวน่ะทุกคนตอนนี้ผมมุดเข้าโอ๊กหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยเอาตัวอะไรอ่ะเฮ้ยดูดิผมอยู่ใกล้พายุทอร์นาโดมากเลยครับทุกคนโอ้ยน่ากลัวพายุมันจะไปเรื่อยๆเลยนะครับเราก็ต้องไปดูทอร์นาโดให้แล้วรู้รอดนะเขาได้ตังค์นะน่าเฮ้ยมันมาทางนี้ทุกคนมันมาทางนี้เปล่าเฮ้ยผมอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าผมลงรถไปอะผมจะโดนอะไรเปล่าเฮ้ยนี่มันมาแล้วอุ้ยมานี่มันมานี่เดี๋ยวผมจะวางก่อนวางรถก่อนครับทุกคนผมวางไฮดรอลิกเกาะไว้นะเอ้ามันไปทางไหนวะมันมานี่เร็วมันมาเร็วอุ้ยมีคนมาเต็มเลยเอ้าเหมือนมันจะไปทางนั้นป่ะผมวิ่งใส่เลยดิเฮ้ยมันไปทางไหนวะเนี่ยเฮ้ยมันวิ่งหนีผมป่ะอุ้ยโอ้ผมเข้ามาแล้วเหรออุ้ยโอ้ผมโดนผลักครับทุกคนผมโดนผลักนะเฮ้ยนี่ทำอะไรอ่ะอุ้ยเขารอดได้ไงวะเนี่ยอุ้ยโอ้เกือบตุยอันนี้เสาสัญญาณอะไรวะดูดิตอนนี้ผมอยู่กลางพายุทอร์นาโดเลยนะครับแต่ผมไม่เป็นไรนะผมรอไงเฮ้ยเหมือนอะไรปิวแบบเฮ้ยมีคนแรงเฮ้ยขึ้นรถก่อนคนแรงเลยอะแบบมันผลักผมออกไปเลยอะทุกคนผมหารถผมไม่เจอว่ะลองขับคันนี้ดิคันนี้มันจะปิวไหมเนี่ยมันไม่มีแบบที่เกาะนะโอ้ my god ตุยผมตุยเลยครับทุกคนโหแล้วแบบได้เกิดใหม่เลยซึ่งมาอยู่หน้าร้านฟิชชิ่งอะไรวะเนี่ยดูนะนู่นไงนี่ผมเจอแล้วทุกคนนี่เราจะขับลุยทุ่งหญ้าซามาน่าไปเลยนะครับผมนี่ดูดิมองไกลๆก็น่ากลัวน่ารักน่ารักอะไรโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปใกล้ๆดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในอีกทีนึงนะครับว่ามันเป็นยังไงนะสำหรับพายุทอร์นาโดเนี่ยเหมือนมันจะรุนแรงนะต้องมีเพื่อนด้วยดูดิอุ้ยเหมือนพายุตัวนี้มันจะเป็นพายุเล็กหรือเปล่าทุกคนเฮ้ยเมื่อกี้นี่มันเป็นพายุทอร์นาโดใหญ่นะครับแต่อยู่ดีเฮ้ยมันหมดปะน่ะนี่ผมว่าไม่ทันว่ะพายุหายชัวร์เลยเฮ้ยอย่าบอกนะเราไปไม่ทันน่ะฮัลโหลตุยแสดงว่าพายุเมื่อกี้มันหายไปแล้วโถ่เดี๋ยวดูก่อนนะโถพายุยังไม่มาฮัลโหลแย่จังนี่เป็นไงเจ๋งเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าลูกเล่นมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับหลักๆเลยมันก็มีแค่ว่าวางทุ่นนะครับทุกคนวางไฮดรอลิกนะแล้วก็อย่างอื่นก็น่าจะไม่มีแล้วแหละดูเสาสัญญาณก่อนเราสามารถดูเสาสัญญาณได้นี่ว่ามีหลายเสาครับทุกคนเราสามารถเช็คได้นะว่าแถวนี้เนี่ยมีพายุทอร์นาโดหรือเปล่าเฮ้ยมันจะมีพายุก่อตัวปะน่ะเฮ้ยฟ้าผ่าแล้วอันที่สองครับอันที่สองนี่ตรงนี้เลยเดี๋ยวผมขอดูเรดาร์พายุก่อตัว
ริเวอร์ไซด์ตรงนี้ผมว่าพายุมาชัวร์เลยว่ะเฮ้ยเอ้ยฟ้าเริ่มผ่าครับโอ้ฝนฟ้าคะนองแสดงว่าอย่างนี้ทอร์นาโดดิผมขึ้นรถก่อนเดี๋ยวผมลองเช็คก่อนนะว่ารอบข้างมันมีพายุทอร์นาโดมาหรือยังโอ้เหมือนมันยังมันก่อตัวอยู่นะครับทุกคนพายุมันมาฝั่งซ้ายแน่เลยผมไปเลยโอ้โหฝนตกแล้วครับฝนเริ่มตกแล้วนะเดี๋ยวผมดู GPS ก่อนนะว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนนะครับอุ้ยเหมือนเราจะอยู่กลางเลยหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่สิโอ้ยนี่ไงผมว่าอยู่ทำไมเพื่อนเขากลับหลังหันนั่นไงผมเจอเร็วโอ้ my god ผมเจอพายุทอร์นาโดใหญ่ลูกใหม่ครับเฮ้ยผมจะต้องรีบไปนะไม่งั้นเราจะไม่ทันการเราจะไม่ได้ตังค์นะเฮ้ยเขาได้ตังค์น่ะดูดิทุกคนเหมือนผมดูในเรดาร์คือแบบเขาแห่กันไปเต็มเลยนะอุ้ยเอาเฮ้ยแก๊งไหนนี่รู้จักเดฟทีวีป่าววะเฮ้ยเดี๋ยวเจอดูนะแก๊งอะไรอ่ะลื่นเฉยเต็มเลยดูอุ้ยพายุลูกใหม่ครับนี่ผมขับไปลัดอันนี้ไปเลยครับหรือมาเราใกล้ถึงแล้วว่ะผมต้องผ่านตรงนี้แน่เลยทุกคนผมจะไปรอHello มันพายุลูกนี้ใหญ่นะมันมาแล้วมันจะผ่านตรงนี้นะทุกคนผมปล่อยไฮดรอลิกก่อนเร็วเลยมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยมันจะฉากผมไปแล้วมันมาแล้วมันฮะเหมือนมันไปฝั่งนั้นมันอะผมว่ามันต้องมาทางนี้แน่เลยนี่ทางนี้แน่เลยเนี่ยขึ้นฝั่งก่อนมาแล้วพี่มาแล้วเว้ยอะไรบินอะไรบินวะเนี่ยอันนี้เป็นพายุดำครับทุกคนมันเริ่มก่อตัวเป็นพายุใหญ่แล้วว่ะไม่ได้การนะเนี่ยถ้าเราไม่มีรถคันนั้นน่ะเราไม่รอดนะเพื่อนhello my friend ตามไปด้วย my friend รอเราหน่อย my friend เอาแซงดิเอาใครแรงเว้ยกูแรงกว่าเว้ยแซงปาดหน้าเอายังไงลื่นอุ้ยโคตรซิ่งโคตรวิ่งเอาค้างแสดงว่าพายุลูกนี้แม่งใหญ่จริงมาเลยครับจังหวะนี้ครับโอ้โหมันซิ่งไปแล้วอ่ะมันซิ่งเข้าไปเลยว่ะพายุลูกนี้ใหญ่จริงทุกคนพายุลูกใหญ่เอาเรื่องระวังชนอันนี้นะระวังชนไม้นะทุกคนมันจะผ่านไปทางไหนวะพายุลูกนี้ใหญ่จริงมันต้องมาทางนี้แน่เลยใช่ไหมผมดูกันนะเหมือนมันจะถอยหลังปะวะไฟช็อตมันมาทางนี้ชัวร์เลยอ่ะเฮ้ยไปทางไหนน่ะมันเฉียงขวาตรงนี้เหมือนมันจะเฉียงมาทางนี้ครับทุกคนบ้านเมืองพังกระจายเบิร์ดเขาได้ตังค์แล้วน่ะคันหน้าเขาได้ตังค์แล้วน่ะนี่ตรงนี้เลยเดี๋ยวขยับเข้ามาอีกนิดนึงระวังตกนะทุกคนตรงนี้แหละผมว่าปล่อยเลยไฮดรอลิกมันจะมาไหมวะตรงนี้น่ากลัวมาแล้วพายุมาแล้วดูเรดาร์หน่อยเราอยู่ตรงกลางเลยเอ้าใช่ไหมวะไม่ใช่นะเนี่ยมันไปไหนวะเนี่ยไปไหนวะเนี่ยตรงนี้มาเร็วอ๋อมันจะเขียงไปไหนวะเนี่ยผมว่ามันมาทางนี้ชัวร์มันทำไมต้องหนีผมตลอดเลยอะนี่แหละวางทุนเร็วๆดีมาแล้วขี่มาแล้วว่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในพายุเนี่ยมันมีอะไรนะครับมันจะมีเอเรียนหรือเปล่ามันจะมีเบนเทนหรือเปล่านะครับโอ้โหพายุหนักเห็นอะไรแวบๆ
โอ้ my god โอ้ my god โอ้โหพายุมันวิ่ง150กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับทุกคนโอ้โอ้โอ้เราอยู่นี่โอ้โหพายุวิ่ง180โอ้เกือบกระเด็นล่ะพายุลูกนี้แบบโอ้โหเอาไม่อยู่โอ้โหพายุโคตรแรงโอ้ my god เฮ้ยนี่โคตรอันตรายครับทุกคนโอ้โหพายุลูกนี้แบบรถคันนี้ไม่ไหวจริงๆว่ะโอเคใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ลืมกดไลค์ซับสไครต์ให้ผมด้วยนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันทุกคนสำหรับคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาเอาคันไหนไปลองลุยตะลุยดูก็อย่าลืมกดติดตามไว้ได้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปละ see you again next time goodbye จ้า